เรื่องมาเลยเราสู่บอลยังได้ให้หมดเลยเฮ้ยอ้วนเฮ้ยมาแกงน้ำเกลือแต่คนละห้องอันนี้ห้องบนยังหมดให้เดินหัวหน้าเลยตัวนี้ยังไงว่าคุยกันทำไมว่าไงทำไมวะ